ยมรับมือพายุฤดูร้อนแรกเหนืออีสานโดนก่อนฝนฟ้าอากาศพายุสวัสดีค่ะวันเสาร์ที่ 4 มีนาคม 2566 คลิปนี้ขอพาทุกท่านติดตามลักษณะอากาศในบริเวณประเทศไทยหลังจากที่กรมอุตุนิยมวิทยาได้ออกมาประกาศเข้าสู่ฤดูร้อนอย่างเป็นทางการในวันที่ 5 มีนาคม 2566 นั่นก็แสดงให้เห็นว่าบริเวณประเทศไทยของเราเข้าสู่สภาวะของความร้อนและกระแสลมที่พัดเข้าหาบริเวณประเทศไทยจะเปลี่ยนทิศมาเป็นลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้จึงทำให้บริเวณประเทศไทยของเรามีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนองและลมกระโชกแรงซึ่งอาจทำให้หลังคาปลิวได้ที่เราเรียกกันว่าพายุฤดูร้อนนั่นเองโดยฝนแรกจะเกิดขึ้นในบริเวณภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือส่วนภาคกลางและภาคตะวันออกจะเกิดขึ้นในช่วงเวลาใดและพื้นที่ใดที่จะมีลมกระโชกแรงทำให้หลังคาปลิวได้บ้างไปติดตามรับชมรับฟังรายละเอียดทั้งหมดนี้พร้อมกันได้เลยค่ะขอขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามกดถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินกดแชร์ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์กับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารและสาระดีๆจากช่องของเราค่ะถ้ากดแล้วขอขอบคุณมากๆเลยนะคะก่อนจะไปติดตามรับฟังรายละเอียดเกี่ยวกับพายุฤดูร้อนที่มีแนวโน้มจะเกิดขึ้นในบริเวณประเทศไทยของเราในช่วงสัปดาห์หน้าเรามาติดตามฟังรายละเอียดสภาพอากาศในบริเวณประเทศไทยของเราในวันนี้ถึงวันพรุ่งนี้กันก่อนนะคะมวลอากาศเย็นกำลังปานกลางยังคงเคลื่อนตัวเข้าปกคลุมบริเวณประเทศไทยของเราจึงยังคงส่งผลทำให้บริเวณยอดดอยและยอดภูมีอากาศเย็นถึงหนาวตลอดทั้งวันรวมถึงจะมีลมแรงเกิดขึ้นส่วนภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนยังคงมีอากาศเย็นถึงหนาวในช่วงเช้าส่วนในบริเวณภาคกลางกรุงเทพมหานครและปริมณฑลภาคตะวันออกและภาคใต้ตอนบนจะมีอากาศเย็นในช่วงเช้าจนถึงในวันพรุ่งนี้แต่ในช่วงกลางวันหลายพื้นที่ยังคงต้องรับมือกับสภาพอากาศที่ร้อนอบอ้าวซึ่งจะสังเกตได้จากโมเดลว่ามวลอากาศเย็นที่ปกคลุมบริเวณประเทศไทยตอนบนนั้นจะปกคลุมต่อเนื่องจนถึงวันที่ 5 มีนาคม 2566 หลังจากนั้นมวลอากาศเย็นจะเริ่มอ่อนกำลังลงซึ่งเห็นได้จากเส้นกำกับแห่งความหนาวเย็นหรือเส้นไอโซบาร์ที่เคลื่อนตัวออกจากบริเวณประเทศไทยคงเหลือไว้แต่เส้นไอโซบาร์ที่ 1014 และ 1016 คือเส้นเกณฑ์ความเย็นที่ปกคลุมในบริเวณภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือเท่านั้นส่วนกระแสลมที่พัดเข้าหาบริเวณประเทศไทยในวันนี้ถึงวันพรุ่งนี้ยังคงเป็นลมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดนำความหนาวเย็นมาจากประเทศจีนแต่เริ่มเปลี่ยนทิศเปลี่ยนทางไปในบางช่วงเวลาในวันพรุ่งนี้ซึ่งจะเริ่มเป็นลมตะวันออกเฉียงใต้และลมใต้โดยกระแสลมยังคงแปรปรวนเปลี่ยนทิศทางและยังคงพัดเบาจึงทำให้ความร้อนเริ่มสะสมและมีความร้อนอบอ้าวในหลายพื้นที่ตั้งแต่ในวันพรุ่งนี้เป็นต้นไปจากลักษณะดังกล่าวนี้เองจึงส่งผลทำให้ในวันนี้ถึงวันพรุ่งนี้บริเวณภาคเหนือยังคงมีอากาศเย็นในตอนเช้าโดยมีอากาศร้อนกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวันอุณหภูมิต่ำสุด 16-19 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 30-37 องศาเซลเซียสบริเวณยอดดอยอากาศหนาวถึงหนาวจัดอุณหภูมิต่ำสุด 7-15 องศาเซลเซียสภาคตะวันออกเฉียงเหนืออากาศเย็นถึงหนาวในตอนเช้าอุณหภูมิต่ำสุด 14-20 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 30-33 องศาเซลเซียสบริเวณยอดภูอากาศหนาวอุณหภูมิต่ำสุด 11-14 องศาเซลเซียสภาคกลางอากาศเย็นในตอนเช้าและอุณหภูมิจะลดลงเล็กน้อยอุณหภูมิต่ำสุด 19-22 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 33-36 องศาเซลเซียสภาคตะวันออกอากาศเย็นในตอนเช้าและอุณหภูมิจะลดลงเล็กน้อยอุณหภูมิต่ำสุด 20-24 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 32-35 องศาเซลเซียสภาคใต้ฝั่งตะวันออกมีฝนฟ้าคะนอง30%ของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดนครศรีธรรมราชพัทลุง
สงขลา ปัตตานี และยะลา อุณหภูมิต่ำสุด 21-25 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 29-33 องศาเซลเซียส ภาคใต้ฝั่งตะวันตก มีฝนฟ้าคะนอง30%ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดพังงา ภูเก็ต กระบี่ และตรัง อุณหภูมิต่ำสุด 22-25 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 30-33 องศาเซลเซียส กรุงเทพมหานครและปริมณฑล อากาศเย็นในตอนเช้า อุณหภูมิต่ำสุด 21-25 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 33-36 องศาเซลเซียส สำหรับคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยตอนล่างมีคลื่นสูงประมาณ 2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ส่วนบริเวณอ่าวไทยตอนบนและทะเลอันดามัน มีคลื่นต่ำกว่า 1 เมตร ห่างฝั่งคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร หลังจากนั้นเมื่อดูโมเดลต่อไปเรื่อยๆ จะเห็นได้ว่าบริเวณความกดอากาศสูง หรือมวลอากาศเย็นจะเริ่มอ่อนกำลังลง และได้เคลื่อนตัวออกจากบริเวณประเทศไทยไปทำให้ความร้อนชื้นแผ่อิทธิพลเข้าปกคลุมแทนที่ นอกจากนี้กระแสลมก็เริ่มเปลี่ยนทิศเป็นลมตะวันออกเฉียงใต้และลมใต้พัดนำความชื้นจากทะเลจีนใต้ตอนล่างและอ่าวไทยเข้าปกคลุมบริเวณประเทศไทยตอนบนโดยมีกำลังอ่อนในช่วงแรกจึงทำให้บริเวณประเทศไทยของเรามีความร้อนชื้นแฝงอยู่โดยจะสังเกตได้จากในบางวันจะมีหย่อมความกดอากาศต่ำเนื่องจากความร้อนซึ่งจากโมเดลให้สัญลักษณ์เป็นรูปตัว L เคลื่อนเข้าปกคลุมในบริเวณประเทศไทยในบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคกลางซึ่งหลายท่านอาจจะสงสัยว่าถ้ารูปตัว L เกิดขึ้นก็น่าจะเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำหรือพายุไม่ใช่หรือแต่เนื่องจากหย่อมความกดอากาศต่ำที่เกิดขึ้นบนพื้นดินไม่สามารถทำให้เกิดเป็นพายุได้แต่อาจจะทำให้เกิดลมหมุนหรือไม่ก็จะมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นแต่ถ้าหย่อมความกดอากาศต่ำหรือรูปตัว L นี้เกิดขึ้นในบริเวณทะเลซึ่งมีความชื้นที่ระเหยจากน้ำก็สามารถทำให้การก่อตัวและพัฒนาตัวขึ้นเป็นกลุ่มเมฆฝนและพัฒนาตัวเป็นพายุได้ในที่สุดโดยเมื่อมีหย่อมความกดอากาศต่ำเนื่องจากความร้อนปกคลุมในบริเวณประเทศไทยจากนั้นในช่วงวันที่ 11-12 มีนาคมมีแนวโน้มว่าจะมีมวลอากาศเย็นกำลังค่อนข้างแรงอีกระลอกหนึ่งเคลื่อนตัวมาจากบริเวณประเทศจีนเข้ามาช้อนปะทะกับความร้อนชื้นซึ่งเมื่อมวลอากาศเย็นที่เป็นอากาศที่หนักและจมตัวแผ่เข้ามาช้อนปะทะกับความร้อนชื้นจึงทำให้เกิดการยกตัวของอากาศที่รุนแรงตามไปด้วยคาดว่าจะส่งผลทำให้บริเวณภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนเกิดพายุฤดูร้อนแรกในช่วงวันที่ 12-13 มีนาคมนี้ซึ่งจากโมเดลจะเห็นได้ว่าบริเวณภาคเหนือจะมีฝนฟ้าคะนองกระจายตัวในหลายพื้นที่ส่วนในบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะมีฝนฟ้าคะนองกระจายตัวบางแห่งเท่านั้นแต่ผลพวงที่จะเกิดตามมาด้วยนั่นคือลมกระโชกแรงและฟ้าร้องฟ้าผ่าจึงขอให้พ่อแม่พี่น้องบริเวณดังกล่าวเตรียมตัวรับมือเอาไว้ด้วยส่วนในบริเวณภาคกลางภาคตะวันออกรวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑลจะมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้บางแห่งเช่นกันในบริเวณตอนล่างๆของภาคเนื่องจากการพัดนำความชื้นจากลมใต้จึงทำให้มีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นบริเวณใกล้กับชายฝั่งก่อนซึ่งเมื่อเราเปลี่ยนไปดูพื้นโมเดลของลมกระโชกแรงจะเห็นได้ว่ามีการเคลื่อนตัวของมวลอากาศเย็นที่มีกำลังค่อนข้างแรงเข้ามาช้อนปะทะกับความร้อนชื้นที่อยู่ในบริเวณประเทศไทยจึงทำให้บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะมีลมกระโชกแรงที่ค่อนข้างมากหรือค่อนข้างมีกำลังแรงในระดับ 50-80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยทีเดียวนั่นก็อาจส่งผลทำให้หลังคาปลิวได้โดยไม่มีฝนฟ้าคะนองเลยคือมีลมแรงอย่างเดียวนะคะและอาจมีลมหมุนหรือลมหัวกุดที่เราเรียกกันนั่นเองส่วนในบริเวณภาคเหนือภาคกลางภาคตะวันออกและภาคใต้จะมีลมกระโชกแรงเกิดขึ้นในระดับ 30-50 กิโลเมตรต่อชั่วโมงจึงขอแจ้งข่าวนี้ให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านได้รับทราบถึงแนวโน้มลักษณะอากาศล่วงหน้าที่อาจเกิดขึ้นในช่วงสัปดาห์หน้านี้
เพื่อเป็นแนวทางให้ทุกท่านได้เตรียมตัวรับมือเอาไว้ก่อนล่วงหน้านะคะซึ่งสภาพอากาศที่ค่อนข้างเปลี่ยนแปลงก่อนการเข้าสู่ฤดูร้อนในวันที่ 5 มีนาคมนี้นั่นคือบริเวณประเทศไทยของเราเริ่มจะมีอุณหภูมิสูงขึ้นนอกจากนี้ให้ติดตามและเฝ้าระวังค่าฝุ่นละอองและหมอกควัน PM 2.5 ที่หลายพื้นที่อยู่ในระดับที่ส่งผลกระทบต่อสุขภาพจึงขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านดูแลรักษาสุขภาพเอาไว้ด้วยและแล้วก็มาถึงในช่วงสุดท้ายของคลิปซึ่งก่อนจะจบคลิปไปขอฝากพ่อแม่พี่น้องทุกท่านเป็นกำลังใจให้กันโดยการกดถูกใจกดแชร์และอย่าลืมคอมเมนต์มาว่ารับชมจากสถานที่ใดสภาพอากาศในพื้นที่ของพ่อแม่พี่น้องทุกท่านเป็นเช่นไรกันบ้างแอดมินรออ่านอยู่นะคะซึ่งแอดมินต้องขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและร่วมรับชมคลิปของเราแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าฝนฟ้าอากาศพายุสวัสดีค่ะ